ทุกคนจับตาเบิ่งเสือสีน้ำเงินให้ดีเด้อเดือดเย็นนี่ดีหมอนี่นะเบิ่งครับเป็นหมู่กันหมกควนเฮ็ดแนวกันเฮ็ดใจกันจังซี่ดอกหลังจากเป็นจับเกือบเสือสีส้มให้แล้วก็ยืนใช้มือเสือสีส้มไปเสียงไว้เนาะเนี่ยมันก็ย่างไปแล้วก็ไปจับเอาเกือบ ของหมอเสืออีกผู้หนึงที่นั่งอยู่เก้าอี้นั่นมาว่างไว้ต่อหน้าอีกคนหนึงอ่ะแต่มันก็ไปตัวอีกคนหนึ่งว่ามันสิไปดักเกือบหมอนั่นมาให้หมอนี่เนาะหลังจากมาแล้วก็ซี่ให้ใช้มีดหมอนี่ก็จับมีดมาบ่ฮู้ขี้หมูขี้ม้าอิหยังมาก็มาปาดเลือดเย็นขนาดเด้ ยังบ่ทันรู้สึกตัวว่าปาดเกือบเจ้าของได้หมอนั่นก็เลย หัวกวนอีกหัวกวนก็อีกโพดSuka lebih bela Ustaz again. Kalate ba?